สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเชิญทุกท่านพร้อมกับพระอาจารย์มหาบุญเลิศกับพระอาจารย์สุชนพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบค่ะนมัสการพระอาจารย์นะคะสาธุโน นามัตโตรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และนำมาเปิดเผยเพื่อเป็นประโยชน์แก่เราเวนยสัตว์จงบังเกิดมีในกันตสันดานของญาติธรรมทุกท่านขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์สุชนที่ได้เข้ามาร่วมฟังหรือให้กำลังใจในการแบ่งปันธรรมะของกระผมในคราวครั้งนี้ก็จากนี้ไปเป็นช่วงของการสนทนาหรือว่าเป็นการปุจจาวิสัชนาธรรมท่านใดมีข้อข้องใจหรือปัญหาใดๆก็ให้ตั้งหรือว่าถามได้เลยเนาะอันนี้เป็นปัญหามากเลยเพราะว่าคนโดยมากไม่รู้จักจิตแล้วแล้วไปสร้างหรือตั้งอย่างอย่างหนึ่งอย่างใดไว้ว่าเป็นจิตซึ่งจิตที่แท้เนี่ยที่อาจารย์อุดรนำมาบอกกล่าวก็คือจิตตัวนอกกับจิตตัวในจิตตัวนอกก็คือสังขารก็คืออาการของจิตทั้งหมดจิตตัวในก็คือจิตแท้หลวงปู่เทศเรียกว่าเป็นใจเพราะนั้นอะไรอาการที่ไหวขึ้นมาจากจากไม่มีขึ้นไหวขึ้นมาเป็นส่วนของนามธรรมความรู้สึกทั้งสิ้นนั้นชื่อว่าจิตจิตตรงนี้เรียกว่าจิตตัวนอกนะก็คืออาการของจิตแต่ว่าจิตตัวในเนี่ยไปไปหาหรือไปพยายามดูพยายามเพ่งไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้แสดงตัวเพราะว่าไม่มีอาการใดๆพ้นจากสภาพที่เกิดแล้วก็ดับเพราะนั้นจะไปหาตัวตนเขาไม่ได้ส่วนอาการของจิตก็คือความรู้สึกทั้งหลายรู้สึกชอบไม่ชอบรู้สึกอย่างหนึ่งอย่างใดนะก็ชื่อว่าเป็นเพราะจิตหรืออาการของจิตทั้งสิ้นแต่ว่าที่อาจารย์อุดรเน้นก็คือให้ดูจิตจนถึงจิตภายในจิตตัวแท้เพราะนั้นถ้าดูบ่อยๆความรู้สึกของเราเนี่ยเช่นว่าความคิดเกิดขึ้นความคิดเนี่ยเป็นอาการของจิตแต่ว่าก่อนที่จะคิดก็ไม่มีคิดอยู่ก่อนเพราะนั้นอาการที่ไม่มีอยู่ก่อนเนี่ยเรียกว่าเป็นจิตในหรือเป็นสภาพจิตดั้งเดิมทีนี้ถ้าเห็นบ่อยๆก็จะเคยชินหรือประจักษ์แจ้งในการรู้ในการดูแต่เบื้องต้นอย่าพยายามหาเอาว่ารู้สึกอย่างไรตอนเนี้ยคนใหม่เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้ก็คือรู้สึกความเป็นจริงนั้นเช่นว่าได้ยินเสียงเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยเป็นอาการของการรับรู้ต่างหูแต่ว่าผู้ที่รู้สึกอยู่เนี่ยในการได้ยินก็เป็นส่วนของจิตด้วยเพราะนั้นการได้ยินก็ถ้าเอาเป็น
ผู้ได้ยินเนี่ยก็คือจิตแต่ว่าอาการที่ถูกได้ยินเนี่ยเป็นอาการของรูปเพราะนั้นจะแยกกันอย่างนี้ทีนี้ไม่ต้องไปแยกก็ได้ก็คือรู้สึกอย่างไรก็รู้อย่างนั้นเลยรู้สึกเข้าใจอ่าที่ตมาอธิบายนะรู้สึกเข้าใจก็ยอมรับความจริงว่าเข้าใจเนี่ยก็คือเป็นอาการของจิตด้วยถ้าไม่เข้าใจก็เป็นอาการของจิตด้วยนี่คืออาการของจิตก็คือเป็นนามธรรมซึ่งเป็นอาการไม่ใช่ตัวจิตแท้เพราะนั้นแยกให้เห็นว่าตัวอาการเนี่ยมันไหวขึ้นมาก็คือเกิดได้ดับได้แต่เป็นอาการทางนามธรรมแต่ตัวจิตแท้เนี่ยไม่ได้ไหวก็คือไม่ได้ไหวก็คือนิ่งสงบอยู่เช่นนั้นนิ่งสงบอยู่เช่นนั้นซึ่งซึ่งไม่มีใครไปสร้างแล้วก็สร้างไม่ได้ด้วยเป็นอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นก็คือไร้ซึ่งการเกิดณอุปาโตปัญญายติความเสื่อมสลายไม่ปรากฏณวโยปัญญายตินี้เรียกว่าเป็นส่วนสภาพของจิตเดิมแท้ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องไปหาถ้าดูจิตดูอาการของจิตต้องเห็นแต่ว่าเห็นตรงนี้โดยไม่มีการจงใจตั้งท่าถ้ามีการจงใจตั้งท่าก็ปิดบังปิดบังจิตเดิมทันทีเพราะนั้นจิตเดิมเขาเป็นธรรมชาติอยู่เช่นนั้นจะเอาสังขารคือความคิดความรู้สึกอันใดไปหาไม่ได้จะเอาสังขารไปหาวิสังขารไม่ได้จะหาจิตเดิมแท้โดยใช้กระบวนการทั่วไปไม่ได้เพราะนั้นกระบวนการที่สามารถเห็นได้ก็คือรู้อยู่เฉยๆก็คือรู้เฉยๆรู้สึกเฉยๆเห็นอะไรต่างๆหรือแม้แต่ที่อาตมาเคยเน้นว่ารู้จบรู้เนี่ยก็คือขณะที่รู้เนี่ยก็เป็นการรับรู้โดยจิตรับรู้โดยจิตแล้วก็จบลงโดยจิตเพราะฉะนั้นในขณะที่รับรู้เนี่ยผู้รับรู้เนี่ยไม่มีใครนอกจากจิตและจบลงอาการที่ไม่มีความรู้สึกอันใดเรียกบัญญัติอะไรไม่ได้นี่คือเป็นอาการไม่ใช่เป็นอาการเป็นตัวของจิตแท้ตัวตัวจิตแท้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นถ้าเห็นแล้วก็ไปไปรู้ที่จบก็จะเห็นว่าความจบของกระบวนการไม่มีอะไรเหลือเนี่ยนี่คือเป็นสภาพของจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็จะเป็นเช่นนี้แล้วก็มีอะไรไหวขึ้นมาก็ไหวจากอาการไหวจากความสภาพธรรมเช่นเนี้ยสภาพธรรมที่ว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยทุกอย่างเป็นอยู่เช่นนี้เพราะนั้นในขณะที่มีการเกิดสภาพความไม่เกิดก็มีอยู่เขาจะรู้จักขึ้นมาเพราะนั้นการดูรู้เห็นตามความเป็นจริงของจิตเนี่ยย่อมเห็นเห็นเห็นแค่ไหนก็แค่นั้นแหละอย่าอย่าไปอย่าไปอยากถ้าอยากก็คือตัณหาประมาณทันทีก็คือรู้เห็นอย่างไรก็ยอมรับความจริงเช่นนั้นแต่ทุกการเห็นย่อมมีการจบอาการที่จบของกระบวนการน่ะเรียกว่าที่สุดซึ่งตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นที่สุดของทุกข์ที่สุดของทุกข์ก็คือไม่เหลือความเป็นอย่างหนึ่งอย่างไรเพราะนั้นรูปนามนี้เป็นตัวทุกข์แต่ว่าที่สุดคือรูปนามสลายไปเนี่ยเป็นที่สุดของทุกข์เพราะนั้นถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่าได้เห็นได้เห็นสภาพที่เรียกว่าที่สุดของทุกข์ด้วยซึ่งตรงนี้ก็จะง่ายต่อการเข้าใจพระธรรมเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเอ่ออย่างการการบวชเข้ามาเป้าหมายก็คือเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะนั้นที่สุดแห่งทุกข์ถ้าเขาไม่มาดูตรงนี้จะไม่เห็นเพราะนั้นการจะเห็นที่สุดของทุกข์ได้เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ปรากฏชัดโดยชอบหรือประจักษ์แจ้งที่สุดแห่งทุกข์
ได้ก็ต้องดูรู้จิตอยู่เนี่ย เพราะนั้นไม่มีอย่างอื่นที่จะช่วยได้นอกจากมาดูความรู้สึก หรือการรู้นั้น เพราะนั้นทุกอย่างที่รับรู้ได้ถ้าไม่มีจิต มันจะรับรู้ไม่ได้ เพราะนั้นการรับรู้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่สิ่งที่ถูกรู้ แต่วกกลับมาดูผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้อาการ เพราะนั้นผู้รู้อาการคือจิตรู้อยู่ เพราะนั้นเขาจะแยกให้เห็นเองจิตนอกจิตในจิตเดิมแท้อาการของจิตทั้งสิ้นเขาแยกให้เห็นเอง เพราะนั้นเราฟังหรือหรือเราได้ยินการอธิบายบางทีก็เข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าหันกลับมาดูความรู้สึกของเราเองณตอนนี้ก็จะเห็นได้ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือหันกลับมาอยู่รู้หรือหันกลับมาเห็นรู้เห็นตามความจริงณปัจจุบัน ถ้าทำได้อย่างนี้มันจะรัดสั้น มันไม่ต้องวกวนไม่ต้องดำเนินอะไรให้ยุ่งยาก ไม่ต้องสร้างอะไรให้มากมาย เพราะว่าสร้างอะไรให้มากมายผลสุดท้ายต้องรื้อถอน เราสร้างบ้านก็มีลังร้านมีนั่นมีนี่มากมายแต่ถ้าเสร็จก็ต้องรื้อสิ่งเหล่านั้นทิ้งออกมันถึงจะเสร็จบริบูรณ์แต่ถ้าไม่สร้างอะไรโดยไม่ต้องสร้างอะไรเนี่ยมันก็ไม่ต้องรื้ออะไรด้วย เพราะนั้นการตั้งอยู่ที่ศูนย์เคยกล่าวแล้วว่าตั้งอยู่ที่ศูนย์อะไรเกิดขึ้นก็คือเป็นหนึ่งสองสามถ้ารู้เท่าทันก็กลับมาที่ศูนย์เพราะอันนี้เรียกว่าไม่ได้สร้างอะไรให้ยุ่งยากเรียกว่าเช็คอินอยู่หรือว่าอยู่หรือว่าเอ่อประประจับชัดอยู่กับอาการที่เป็นภาวะดั้งเดิมเพราะนั้นทุกอย่างจะเห็นว่าก่อนที่จะเกิดมันไม่มีอยู่ก่อนเพราะนั้นความไม่มีตรงนี้เป็นภาวะดั้งเดิมคือมันต้องเห็นถ้าดูอยู่เนี่ยมันต้องเห็นเพราะว่าความจริงนี้เขาแสดงตัวอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเขาปกปิดนะที่ปกปิดเพราะว่าความไม่เข้าใจต่างหากหรือเพราะอวิชชาตัณหาต่างหากที่เป็นตัวปกปิดไว้แต่ถ้ารู้เห็นตามความเป็นจริงแบบตรงๆซื่อๆเนี่ยอวิชชาตัณหาทำมันไม่ได้ก็จะเห็นโดยตรงแท้เองคืออันนี้อธิบายก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไม่ดูจิตหรือดูความรู้สึกของเราตอนนี้ก็จะไม่เห็นเพราะว่ามันจะไม่ใช่ว่าอนาคตหรือไม่ใช่เป็นเรื่องอดีตแต่เป็นเรื่องตรงหน้าณปัจจุบันรู้สึกอย่างไรตอนนี้ก็คืออย่างนั้นแหละก็ยกตัวอย่างว่าที่ได้ยินเนี่ยก็เป็นความการทำงานของจิตด้วยอ่าได้ยินแล้วรู้สึกอย่างไรก็เป็นอาการของจิตเพราะนั้นอาการของจิตที่ที่เป็นไปเนี่ยรับรู้การได้ยินเป็นอาการของจิตรู้สึกอย่างไรเป็นเวทนาแล้วก็จิตก็เป็นผู้รู้เวทนามีความสัญญาว่าอย่างไรคือจำได้หมายรู้ว่าอย่างไรเป็นสัญญาแต่จิตก็เป็นผู้รู้คิดขึ้นมานึกเปรียบเทียบปรุงแต่งดีไม่ดีก็เป็นอาการเป็นส่วนของสังขารแต่ว่าตัวจิตเป็นผู้รู้เพราะนั้นถ้ารู้อยู่เห็นอยู่กับความเป็นจริงณปัจจุบันก็ย่อมเห็นอาการเหล่านี้นี่คืออาการของจิตไม่ใช่ตัวจิตเดิมเพราะนั้นตัวจิตเดิมไม่ได้เป็นอะไรเลยทำไม่เป็นอะไรเลยความบัญญัติอะไรไม่ได้นั่นแหละคืออาการของจิตดั้งเดิมเรียกว่าจิตดั้งเดิมหรือว่าใจก็ได้ใจที่เป็นกลางๆอยู่ไม่ดีไม่ชั่วไม่ถูกไม่ผิดไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปไม่เป็นธรรมชาติคู่เขาเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวก็คือรู้
แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรนะรู้อยู่ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไร คือธรรมชาติของจิตดั้งเดิมทีนี้ถ้าเราพยายามเข้าใจกระบวนการนี้ก็คือไอ้ตัวพยายามที่จะพยายามเข้าใจเนี่ย ก็คือให้รู้อาการเหล่านี้ว่ามันก็ไม่มีอยู่ก่อนแล้วก็มีขึ้น เพราะนั้นจะเห็นว่าอาการทุกอย่างที่ไหวขึ้นมาเป็นถ้าเป็นส่วนของนามนะส่วนของนามที่มีการรับรู้ก็คือจิตแต่ว่าอาการที่ไม่ไหวก็คือคงที่อยู่เช่นนั้นนั่นคือจิตเดิมแท้หรือธรรมชาติของใจหรือธรรมชาติดั้งเดิมอืมก็คือนี่คือลัดแล้วนะลัดคือถ้าเห็นอย่างเนี้ยการพัฒนาไปสู่ความหลุดพ้นเนี่ยเขาเป็นเองไม่ใช่ว่าใครจะให้คะแนนนะไม่มีใครจะให้คะแนนว่ามาถึงอันนี้ชั้นนี้แล้วนะอ๋อนี่คือเขาเป็นเองโดยทำเขาเป็นเองเรียกว่าภวัตคือเรียกว่าปฏิวัติหรือพัฒนาตัวของเขาเองจากที่รู้แล้วก็หลงแล้วก็รู้มากขึ้นนี่ก็เห็นได้ว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วการรู้อย่างเนี้ยโดยเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับอันนี้ก็เป็นภูมิรู้ของอริยะชั้นต้นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับคือเป็นภูมิรู้ของพระโสดาบันพระสกทาคาโดยสมมุติก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่าแต่ว่าความรู้ก็จะไวขึ้นถ้ารู้ไวการละก็ไวด้วยเพราะนั้นรู้ละแจ้งก็จะไวขึ้นด้วยรู้ละแจ้งเจริญก็จะไวขึ้นส่วนพระอนาคามีท่านก็ไม่เอาเรื่องอื่นมากแล้วเพราะว่าท่านชัดเจนเรื่องจิตเพราะนั้นที่อาจารย์อุดรมุ่งให้ดูจิตเนี่ยคือท่านไม่อยากให้ให้ชักช้าไม่ต้องไปนับหนึ่งอยู่ก็คือให้ไปนับที่51เลย51ก็คือเรียกว่าไปถ้าว่าตามสมมุตินะคือเราก็ฟังเฉยๆไม่ต้องไปยึดติดว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าว่าตามสมมุติก็คือถ้าไปรู้จิตเห็นจิตได้เนี่ยโดยแท้ๆนะไม่ใช่คิดเอาโดยแท้ๆไม่ใช่ภูมิของปุถุชนไม่ไม่ใช่ภูมิของอริยชนชั้นต้นหรือว่าชั้นที่สองแต่เป็นชั้นที่สามเลยภูมิของพระอริยชนชั้นที่สามจึงรู้จิตเห็นจิตได้ไวเพราะนั้นการรู้เห็นอยู่เช่นนี้เรียกว่าเป็นการเดินมรรคที่สามด้วยรู้จิตเห็นจิตเนี่ยเป็นการเดินมรรคที่สามเรียกว่าไม่ใช่มรรคที่สามมรรคที่สี่เลยมรรคที่สี่คืออาราตมรรคอาราตผลเลยซึ่งตรงนี้ที่เคยอธิบายแล้วว่าหลวงปู่ดุลอาตุโรเนี่ยท่านเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องอริยสัจสี่ของจิตจิตส่งนอกเป็นสมุทัยผลของการที่จิตส่งนอกเป็นทุกข์แล้วก็จิตเห็นจิตอย่างแจ่มชัดจิตเห็นจิตอย่างแจ่มชัดตรงนี้เป็นอรหันตมรรคและผลของการที่ว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มชัดก็เป็นผลก็คือนิโรธคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่อริยสัจโดยทั่วไปแต่เป็นอริยสัจของจิตที่มุ่งไปสู่ความหลุดพ้นถึงที่สุดเลย
เพราะเหตุนั้นถ้าผู้ที่หวังที่จะรัดสั้นก็อย่าไปเอาเรื่องอื่นให้ยุ่งยากมุ่งมาที่จิตเลย ไม่ไปเอาเรื่องกับกายให้เนิ่นช้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ากิเลสก็เกิดที่จิตดับไปก็ดับไปจากจิตเพราะนั้นถ้าเห็นเช่นนี้ก็จะเห็นได้ว่าสัจธรรมที่เป็นความจริงก็จะไม่ไม่ไม่ห่างไกลเพราะว่าอะไรที่เกิดดับได้สิ่งนั้นก็เป็นสังขารธรรมนี้เรียกว่าเห็นธรรมสองฝั่งก็คือสิ่งที่พ้นจากความเกิดดับเพราะว่าถ้าเห็นความเกิดดับของสังขารก็จะเห็นความไม่เกิดดับของสังขารจะมีความสมบูรณ์ต้องพร้อมถ้าเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นในส่วนของวิสังขารด้วยก็คือทั้งฝั่งสังขารและวิสังขารซึ่งถ้าเห็นทั้งสองฝั่งโดยการไม่ยึดติดถือมั่นในสภาพธรรมทั้งสองทั้งสังขารธรรมวิสังขารธรรมหรือสังคตธรรมอสังคตธรรมไม่ยึดติดทั้งสองฝั่งก็จะเรียกว่าวิมุตติไม่ได้เกาะไม่ได้ติดอยู่กับทำอะไรเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกแห่งธรรมโดยสมบูรณ์เรียกว่าเป็นมหาสุญญตาที่แท้ก็คือว่างถึงที่สุดเพราะว่าว่างโดยไม่ก่ออะไรเนี่ยเป็นความว่างถึงที่สุดแต่ว่าไม่ได้ไปจงใจหรือสร้างอะไรขึ้นมาเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเขามีอยู่พร้อมแล้วเท่านั้นที่ที่ที่ต้องใช้ก็คือมรรคซึ่งมรรคตรงนี้ก็เรียกว่ามีความตั้งพร้อมสมบูรณ์คือขณะที่ดูจิตเนี่ยขณะที่ดูจิตก็มีการได้โดยไม่ต้องตั้งใจก็คือสติสมาธิเพราะว่าได้พลั่งพร้อมเลยการเห็นความจริงก็เป็นส่วนปัญญาสติสมาธิปัญญาเดินเครื่องส่วนของศีลก็มีเพราะว่าขณะดูจิตเนี่ยมันจะวิปริตคิดร้ายให้โทษผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้ถึงแม้นมีก็เว็บเดียวมันก็สลายไปแล้วมันจะสร้างเรื่องราวจนแสดงออกมาทางกายวาจาไม่ได้เพราะนั้นการดูรู้เห็นตามความจริงของจิตเนี่ยเป็นการยังศีลตัวแท้สมาธิตัวแท้ปัญญาตัวแท้ให้ได้ทำงานถ้าศีลสมาธิปัญญาตัวแท้พรั่งพร้อมก็ชื่อว่าเป็นสมังคีเรียกว่ามัคคสมังคีซึ่งตรงนี้ก็ถ้าพูดให้ยาวก็พูดโพธิปักขีธรรม37ก็ถือว่าพร้อมมูลด้วยไม่ใช่แค่มรรคเท่านั้นเรียกว่าเป็นองค์หรือฝักฝ่ายของธรรมที่ให้ตรัสรู้เนี่ยได้พรั่งพร้อมบริบูรณ์เรียกว่ารวมใหญ่รวมถึงที่สุดเรียกว่าเป็นมัคคสมังคีโดยแท้ก็คือโพธิปักขีธรรม37ตั้งแต่สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์7และมรรคมีองค์8รวมเป็นอันเดียวกันเรียกว่ามัคคสมังคีซึ่งถ้าสมบูรณ์พร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คือสำเร็จผลขณะจิตใดนะขณะจิตใดพร้อมขณะจิตนั้นก็เรียกว่าเกิดผลขึ้นมามัคคจิตภารจิตเกิดมรรคผลและที่สุดก็คือนิพพานถือว่าสมบูรณ์เพราะนั้นการดูจิตรู้จิตเห็นจิตตามความจริงเนี่ยเป็นการรัดสั้นมากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเยจิตตังสัญญเมตตันติโมกขันติมาลพันธนา
ผู้ใดสำรวมระวังรักษาจิตเยจิตตังสัญญเมตสันติโมกขันติมาลพันธนาผู้ใดสำรวมระวังรักษาจิตผู้นั้นจักพ้นเครื่องผูกหรือหลุดพ้นจากมารได้มารก็คือกิเลสมารกิเลสมารก็เป็นมารหรือความทุกข์ทั้งหลายซึ่งก็มีในส่วนของขันธมารจะพ้นจากกิเลสและความทุกข์ได้เพราะการเข้ามารู้ดูจิตนี่เองเรียกว่าสำรวมระวังรักษาจิตแต่ว่าอย่าไปเอาความหมายอะไรให้ยุ่งยากย้อนกลับว่ารู้สึกอย่างไรตอนเนี้ยก็คือรับรู้แค่นั้นเพราะนั้นการรับรู้โดยสมบูรณ์เนี่ยไม่ใช่รู้แค่อาการเกิดแต่ไปรู้ถึงเห็นความดับสลายไปด้วยเพราะนั้นการดับสลายก็คือคืนกลับสู่สภาพเดิมทุกอาการที่รู้ก็คืนกลับสภาพเดิมทุกอาการที่รู้ก็คืนกลับสภาพเดิมการรู้เช่นนี้เป็นการรู้โดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นการดับที่ไม่มีดับโดยไม่มีเชื้อเหลือไม่มีเชื้อเหลือก็คือไม่อาจที่จะก่อให้เกิดอนุสัยอาสวะที่จะสร้างผลงานในภายภาคหน้าเรียกว่าดับสนิทจริงๆก็รู้สึกอย่างไรก็รู้แค่นั้นแหละก็คือรู้จบรู้จบรู้จึงไม่มีผลข้างเคียงเรียกว่าไม่มีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาคต่อไปก็คือจบแล้วก็จบเลยทุกอาการทุกอารมณ์ที่รู้สึกซึ่งที่สุดถ้าเห็นอย่างนี้ก็จะเห็นว่าไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแม้แต่กิเลสก็ไม่ได้ละเลยกิเลสเขาเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองนี้ก็เหมือนกับกุศลก็เกิดเองดับเองอกุศลก็เกิดเองดับเองเพราะนั้นจะเห็นว่าส่วนของสังขารทุกสังขารทุกการปรุงแต่งทุกการเกิดเรียกว่าเกิดเองดับเองไม่มีใครพยายามที่จะให้ดับซึ่งคนหรือผู้ปฏิบัติมือใหม่โดยมากก็ไม่เข้าใจหลงเอาตัวตนไปเป็นผู้กระทำถ้ากิเลสเกิดก็พยายามละพยายามไม่ให้มีหรือเกิดเวทนาที่ไม่ถูกใจก็พยายามดับพยายามละซึ่งทั้งสิ้นก็ผิดเพราะว่าถ้าพูดถึงอริยสัจสี่เนี่ยกิจในอริยสัจสี่เนี่ยทุกไม่ใช่เป็นสิ่งต้องละไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องดับซึ่งไม่อาจทำได้จริงทุกมีหน้าที่มีหน้าที่ต่อทุกหรือกิจในทุกก็มีอย่างเดียวก็คือรู้แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ทำได้ต่อทุกคือมีกิจหรือกิจในทุกหรือกิจของทุกขสัตว์ก็คือรู้การรู้นั่นเองเป็นการ ละเหตุของทุกข์เพราะนั้นเมื่อเหตุของทุกข์ดับความทุกข์ก็ดับเองไม่ต้องไปดับเพราะนั้นแค่รู้ทุกข์ก็จะดับทุกข์ได้เองไม่ใช่ว่าพยายามดับทุกข์การพยายามดับทุกข์นั้นเรียกว่าสร้างตัณหาเพิ่มการที่สร้างตัณหาเพิ่มก็เรียกว่ายาวอ่านนี้ยาวไม่ใช่สั้นแล้วก็ไม่จบด้วยสวัสดีนะจบแบบมีเชื้อเหลือซึ่งพร้อมที่จะให้เกิดใหม่อีกเพราะนั้นตรงนี้ถ้าอธิบายก็จะยาวให้รู้ว่าแค่รู้ความจริงแค่รู้ความจริงทั้งหมดก็เป็นไปพร้อมการรู้ความจริงเนี่ยถ้าไม่มีมรรคก็รู้ไม่ได้เพราะนั้นการรู้ความจริงก็เป็นการเจริญมรรคขณะที่เจริญมรรคก็ได้รู้ความจริงเพราะนั้นจะเกี่ยวพันกันเรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลกันการเจริญมรรคมีหน้าที่ก็คือรู้ทุกข์การรู้ทุกข์ก็เป็นการเจริญมรรคเพราะนั้นเรื่อง4 เรื่องกลายเป็น
เรื่องเดียว ก็คือแค่เจริญมรรคการเจริญมรรคก็คือรู้ขึ้นมาตามความเป็นจริง เพราะนั้นการรู้ขึ้นมาตามความเป็นจริงสัมมาทิฏฐิก็เกิดรู้ตามความเป็นจริงรู้เห็นตามความจริงคือสัมมาทิฏฐิเพราะนั้นการที่รู้เห็นตามความจริงคือสัมมาทิฏฐิเดินเครื่องมรรคตัวแรกเกิดเนี่ยมรรคตัวอื่นก็ไม่ต้องไปหาเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาเขาร่วมด้วยช่วยกันถ้าสัมมาทิฏฐิเกิดสัมมาทิฏฐิก็เห็นรู้เห็นตามความจริงในอริยสัจก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคการรู้อย่างนี้เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิการรู้เช่นนี้ทำให้มรรคตัวอื่นปล่อยเกิดขึ้นด้วยขณะที่มรรคทั้งสิ้นไปพร้อมกันเรียกว่าเป็นความพรั่งพร้อมของมรรคเพราะนั้นการรู้ทุกข์ก็เรียกว่าได้เจริญมรรคการเจริญมรรคก็คือการรู้ทุกข์เพราะนั้นกิจของอริยสัจในข้อที่หนึ่งคือการรู้ทุกข์ก็คือเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าได้เจริญมรรคด้วยเจริญมรรคก็ได้รู้ทุกข์หรือจะเรียกว่ากิจสี่ข้อทำข้อเดียวก็คือข้อที่สี่คือเจริญมรรคเพราะนั้นเจริญมรรคมรรคที่เจริญขึ้นมามรรคที่ปรากฏขึ้นทั้งสมถะและวิปัสสนาที่ปรากฏขึ้นมาก็จะทำหน้าที่ในการรู้ทุกข์เองทำหน้าที่ในการละสมุทัยเองทำหน้าที่ในการแจ้งนิโรธเองเพราะนั้นมรรคที่เจริญก็ได้รู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเพราะนั้นสี่เรื่องกลายเป็นเรื่องเดียวกันโดยขณะจิตเดียวกันก็คือแค่เจริญมรรคหรือว่าแค่รู้ทุกข์ก็ได้แค่รู้ทุกข์หรือแค่รู้ความจริงก็ได้เพราะนั้นทั้งหมดเป็นอันเดียวกันเป็นมรรคสมังคีพร้อมขณะจิตเดียวสำเร็จประโยชน์ในทันทีถ้าบุคคลนั้นไม่มีเอะอะหรือไฟเสียอะไรก็ประจักษ์แจ้งโดยเต็มหัวใจก็จบภารกิจได้เพราะนั้นที่ไม่ยอมลงใจไม่ยอมเข้าใจก็เพราะความคิดมาตัดกำลังพอมันจะเห็นตามความจริงความคิดก็มาแทรกสมมุตินะความคิดมาแทรกหรือที่รู้ทุกอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงก็มันจะมีความรู้สึกว่าต้องจัดการอะไรทั้งที่ว่าไม่ต้องทำอะไรในส่วนทุกข์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรอื่นก็คือแค่รู้เฉยๆการรู้เฉยๆเรียกว่าไม่บานปลายแล้วก็ไม่ยุ่งแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเรียกว่าจบแล้วจบเลยจบแล้วจบบริบูรณ์จบแล้วจบสนิทจบแล้วไม่มีส่วนเหลือเรียกว่าจบจริงๆดังนั้นก็การรู้เห็นตามความจริงก็คือดูจิตเนี่ยมันขยายได้กว้างแต่รวบยอดก็คือแค่รู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยก็คือจะเห็นจิตตามความเป็นจริงเห็นจิตนอกจิตในเห็นกระบวนการทุกอย่างเพราะนั้นความรู้ทั้งหลายก็จะพลั่งพลูขึ้นมาโดยไม่ต้องอยากรู้นะเพราะว่าพระธรรมเขาแสดงตัวแล้วเนี่ยถ้ารู้เห็นตามความจริงเขาเปิดเผยตัวเองก็จะรู้ขึ้นมาเพราะว่าทุกขณะทุกเวลาของผู้ที่ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติที่ดูจิตอยู่เนี่ยก็เป็นการเรียนรู้กลไกของธรรมชาติทุกอย่างทำเป็นเหตุเกิดแล้วก็มีความดับสิ้นไปทำใดเป็นมีเหตุเกิดก็ยังให้เกิดขึ้นหมดเหตุปัจจัยของก็ดับไปก็อันนี้ก็จะเข้าใจไปถึงเรื่องของอะไรปฏิจจะได้เรื่องของ
ริยสัจสี่ได้ เรื่องของพระไตรลักษณ์ได้ทั้งสิ้นก็จะเข้าใจโดยไม่ต้องไปอ่านหนังสือก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ภาษาสมมุติ แต่ว่าหัวใจเขารู้ พอเขาเอาสมมุติมาใช้อ๋อไอ้เรื่องนี้เราสัมผัสแล้ว แต่ว่าเราเรียกชื่อไม่ถูก เพราะว่าเขาไม่เคยเรียนคืออันนี้เห็นได้ว่าเขาเรียนปรมัตถ์ความจริงหรือพระสัจธรรมจริงพระธรรมแท้เนี่ยที่ที่ตัวเองหรือที่หัวใจของตนเองเนี่ยเพียงพอที่จะให้รู้ให้เข้าใจในพระสัจธรรมได้ เพราะนั้นการดูจิตอยู่หรือรู้จิตอยู่เนี่ยก็จะรู้จักพระสัจธรรมได้ แล้วจะมีอะไรมากกว่านี้แท้จริงก็ไม่ได้มีมาก เป็นการสั้นแต่ว่าคมความไว้ทั้งหมดธรรมของพระเจ้าก็รวมลงทั้งหมด ลงที่ว่าความทุกข์กับความไม่ทุกข์หรือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เท่านั้น เพราะนั้นจะเห็นได้ รู้ได้ เข้าใจได้ประจักษ์แจ้งได้ ด้วยการมารู้เห็นตามความจริงในจิตณปัจจุบันนี้ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะสำหรับที่แบบว่าผู้ปฏิบัติใหม่อย่างเมื่อกี้พระอาจารย์อธิบายเงี้ยผู้ปฏิบัติใหม่เขาก็จะยังงงๆนะคะหรือไม่ผู้ปฏิบัติใหม่ผู้ปฏิบัติเก่าก็ยังงงๆแต่ถ้าเกิดว่าถ้าโยมยกตัวอย่างแบบนี้จะใช้ได้ไหมเจ้าคะให้แบบกระเทาะให้เห็นเลยสมมุติเราเปิดประตูเราปิดประตูดังปั้งแล้วเขาเกิดความตกใจไอ้จิตตรงที่ตกใจอะค่ะอันนั้นเราก็เป็นจิตคือเราจะเห็นทั้งจิตในจิตนอกอันอย่างนั้นพอจะเปรียบเปรยได้ไหมเจ้าคะได้เลยเนาะคืออาการที่ตกใจเนี่ยเป็นจิตนอกหรือจิตในและจิตในไม่มีสั่นสะเทือนโยมไม่มีไหวไม่มีไหวไม่มีไหวคืออะไรที่ไหวขึ้นมาได้ให้รู้ว่าเป็นจิตนอกทั้งสิ้น หรือเป็นอาการของสังขารทั้งสิ้นเลย คืออะไรที่ไหวขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าจิตในเนี่ยมันไม่กระเพื่อมเลยคือเราอย่าเอาไปปนกันนะคือจิตในเป็นจิตดั้งเดิมเนี่ยเป็นสภาพดั้งเดิมเหมือนกับกระดาษขาวเนี่ยกระดาษขาวโดยไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีการวาดรูปขึ้นมาอาการวาดรูปที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นจิตนอกหรือเป็นอาการของจิตหรือเป็นตัวสังขารส่วนกระดาษที่ขาวอยู่ดั้งเดิมก็เป็นอาการหรือเป็นสภาวะของธรรมชาติดั้งเดิมหรือวิสังขารเพราะนั้นเขาวาดรูปเป็นอะไรก็ตามนะเป็นสัตว์ก็ได้เป็นมนุษย์ก็ได้เป็นรถยนต์ก็ได้เป็นสิ่งนั้นได้สิ่งนี้ได้วาดได้หมดตามสารพัดที่เขาจินตนาการขึ้นมาแต่ถ้าเอาไปผ่านการลบเสียให้สิ้นวันนั้นจะเหลืออะไรฟังเข้าใจไหมฮัลโหลคือกระดาษขาวกระดาษถูกถึงแล้วมีก็ถูกอาตมาอธิบายจิตนอกจิตในนั่นแหละก็คือจิตในเนี่ยมันเหมือนกับกระดาษขาวมันไม่ใช่มีอาการอะไรเลยมันมีความว่างเป็นที่เป็นลักษณะหรือมีความสงบเป็นลักษณะเพราะนั้นเราจะเอาว่าจิตในมันไหวขึ้นมานิดหนึ่งมันไม่ได้ที่โยมบอกว่าพอพอประตูกระแทกปั้งแล้วเกิดตกใจเนี่ยอาการตกใจก็คือเป็นอาการของจิตแต่ว่าตัวจิต
เดิมแท้เนี่ย เขาไม่มีความรู้สึกอันใดอย่าไปให้ว่าจิตในมีความรู้สึกอะไรนะแค่ว่ารู้สึกว่าสงบหรือนิ่งเฉยเนี่ย ก็ยังไปบัญญัติชื่อให้เขาอีก เพราะว่าตัวแท้จริงๆมันบัญญัติไม่ได้ ก็ยกตัวอย่างว่ากระดาษขาวก็คือดั้งเดิมถูกไหมพอเข้าใจไหมแล้วรูปภาพที่ปรากฏก็เหมือนกับอาการตกใจขึ้นมานั่นแหละทีนี้เมื่ออาการตกใจหายไป แล้วเหลืออะไรใช่ใช่เหมือนภาพเหมือนเหมือนภาพวาดที่วาดขึ้นมาจากไม่มีอะไรเนี่ย พอลบเสียสิ้นก็เหลืออะไร ก็เหลือความเป็นดั้งเดิมอีก เพราะนั้นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ดับไม่เสื่อมสลายไม่ฉิบหายไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นน่ะก็คือสภาพที่เรียกว่าจิตในอืมใช่ถูกคืออาการของจิตนะอาการของจิตอาการของจิตแต่ว่าขนาดที่ปั้งขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกเฉยๆข้างในมันมีอยู่เนี่ยเท่ากับเขาเห็นสองฝั่งไหมทีนี้เห็นอาการไหวกับเห็นอาการสงบนิ่งทั้งสองเนี่ยเรียกว่าเห็นสองธรรมชาติอืมอืมอืมคือคือคือตรงเนี้ยก็คือเขาไม่เห็นจิตในตาคุมสติไม่อยู่เนี่ยไม่เห็นจิตในเข้าใจไหมผู้ที่เห็นจิตในเนี่ยมันไม่ไหวเลยก็ข้างนอกก็สมมติว่าก็นั่นแหละก็คือเขาเห็นจิตในอาตมาบอกแล้วว่าเขาเห็นจิตในถ้าไม่เห็นจิตในเนี่ยเขาสะเทือนเพราะว่าเขามาอยู่กับจิตนอกโดย100%ถูกไหมเขาไม่แบ่งว่าอีกส่วนเนี่ยต้องไปเห็นจิตในด้วยมันถึงจะเรียกว่าสมดุลเลยสมดุลคืออาการเกิดก็เกิดแต่ว่าอาการนิ่งก็มีอยู่เพราะนั้นความเป็นเช่นนี้ยังบุคคลที่เห็นจิตในเนี่ยให้กับเพื่อมได้ไหมในหัวใจถูกต้องเพราะนั้นถ้ามีการปรุงแต่งต่อแสดงว่าเขาไหลแล้วนะไหลไปกับสังขารใช่ไหลไปสังขารเพราะว่าเขาเขาไม่ได้เห็นจิตในแล้วมันก็ไม่มีอะไรเรียกว่าเป็นตัวถ่วงดุลไว้เพราะนั้นการเห็นจิตในเรียกว่ามีถ่วงดุลนะเพราะนั้นข้างนอกคือสังขารเขาไหวแต่ข้างในสงบมันส่งถ่วงดุลทันทีคือข้างนอกพูดอยู่แต่ข้างในสงบอยู่เนี่ยเรียกว่ามีถ่วงดุลก็คือทั้งสังขารวิสังขารเห็นโดยไม่ไปอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือรู้เห็นตามความจริงเฉยๆคือถ้าคนเห็นจิตไม่ได้ก็ดูกายก่อนคืออันนี้ก็ได้อยู่นะดูกายก่อนเช่นว่าเดินเนี่ยอาการเดินคือการรู้อาการเดินแล้วก็จบไปรู้การเดินแล้วก็จบไปโดยไม่มีการแยกออกเพราะนั้นการที่ว่ามีรูปมีนามเนี่ยมันมีแยกอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นอันเดียวกันเนี่ยไม่แยกตอนนี้ก็ได้เรายกมือขึ้นมาในการยกเนี่ยรู้พร้อมพลั้งโดยไม่มีใครไปดู
ในในอาการยกนั้นก็มันเป็นอันเดียวกันเสียแล้ว เป็นอันเดียวกัน อาการเคลื่อนเนี่ยเป็นสังขารแต่ว่าอาการนิ่งในอาการเคลื่อนเนี่ยเป็นวิสังขารนี่เรียกว่าเห็นไปทั้งสองเพราะนั้นมันจะไม่มีการละอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันคืออันนี้เข้าใจยากอีกนะได้ยินเสียงไหมเอออืมคือที่ว่าได้ยินเนี่ยที่บ้านเราตอบว่าได้ยินเนี่ยมันจบไปแล้วถูกไหมแล้วขณะที่ได้ยินมันทำอย่างอื่นได้ไหมนั่นแหละคือเป็นไปพร้อมเป็นไปพร้อมสมบูรณ์พร้อมในการรับรู้ตรงนั้นเพราะว่าไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วเกิดความยินดีในเสียงได้ไหมยินร้ายในเสียงได้ไหมก็นั่นแหละก็คือแค่นี้ที่ว่าบอกว่ารู้สังขารวิสังขารคือไม่ต้องเอาสมมุติว่ารู้จิตนอกจิตในก็ได้รู้สังขารวิสังขารคืออันนี้จะง่ายกว่าสังขารก็คือการไหวทุกอย่างก็คือเสียงเนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นสังขารแต่ว่าการรับรู้โดยไม่มีความรู้สึกอันใดเลยก็คือรู้ก็รู้แค่นั้นเองรู้เป็นอันเดียวกับรู้ไปแต่ไม่มีความรู้สึกแยกแปลกแตกต่างกับอาการเป็นอันเดียวกับอาการเพราะนั้นตรงนี้จะมีเราไหมกับอาการเนี่ยขณะที่รู้โดยไม่มีเราเนี่ยก็เป็นอันเดียวกันเพราะนั้นมันจบกระบวนการทุกอย่างนี่เรียกว่าสมบูรณ์พร้อมเพราะนั้นวิมุตติก็อยู่ตรงนี้เลยคำว่าสมบูรณ์พร้อมไม่ใช่อะไรยุ่งยากนะก็คือในความเป็นไปของการรับรู้ทางทวารทั้งหกเนี่ยก็คือไม่มีความรู้สึกแปลกแยกแตกต่างอะไรสักอย่างหนึ่งคือไม่มีผู้รู้และไม่มีสิ่งที่ถูกรู้เป็นอันเดียวกันเสียทั้งสิ้นเรียกว่ารู้จบรู้รู้จบรู้เป็นการสมบูรณ์พร้อมแล้วไม่ต้องละอะไรด้วยเพราะว่าเขาสมบูรณ์พร้อมคือคือคือเงียบเราก็รู้ว่าเงียบวันนั้นเงียบในการรู้เงียบสงบสิ่งที่มีอยู่ก็คือการรับรู้ถูกไหมอ่าการรับรู้ในความเงียบแต่ว่าไม่มีใครที่จะยึดความเงียบรู้แต่ว่าไม่มีใครยึดความเงียบรู้ความเงียบแต่ไม่มีใครยึดความเงียบเมื่อไม่มีการยึดจะมีการทำอะไรต่อได้ไหมแล้วมีอะไรเหลือไหมมีอะไรเหลือไหมใช่มันเป็นเช่นนี้ที่บอกว่ามันจบอยู่แล้วหรือว่ามันวิมุตติอยู่แล้วคือถ้าไม่มากกว่านี้มันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหาเลยคือทุกอย่างมันเป็นอันเดียวกันก็คือมันแค่นี้เองเป็นเช่นนี้เองเป็นตาขาตาเช่นนั้นเองเอาแล้วท่านอื่นนะมีข้อสงสัยอะไรบ้างมีไหมก็เวลาล่วงเลยมาไม่มากถ้าจะถามก็ได้นะท่านใดมีความข้องใจก็ว่าได้เลยนะหมายถึงว่าฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจเข้าใจอยู่เฉพาะคุณพุทธเออเราไม่เห็นเข้าใจเลย
ว่าไปได้เลย อย่างเนี้ย อาจารย์ อยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาระหว่างที่พระอาจารย์อธิบายไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราบอกแล้วจิตแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าจิตอยู่ตรงไหนเราก็พูดไปเราพูดรู้ว่าแต่เมื่อเขาไม่เคยปฏิบัติ แล้วอยู่ดีก็ผุดขึ้นมาว่า แล้วถ้าเราเปิดประตูดังปั้งอ่ะเวลาเราตกใจอ่ะเราจะพูดบอกว่าเราตกใจไอ้คำว่าตกใจใจนั่นก็คือจิต ตรงนั้นน่ะเราก็มาดูจิตตรงนั้นอ้าวมันก็จิตนอกจิตในเงี้ยเราก็เห็นดิเราก็เห็นทั้งสองฝั่งอ่ะมันก็เกิดขึ้นมาเองอะค่ะพระอาจารย์ คือความเป็นจริงเนี่ย มันมีอยู่ตลอดเลย สังขารนี่สังขารเนี่ยมีอยู่ตลอด คือเราเห็นเมื่อไหร่ก็แทงทะลุได้หมดแหละ เห็นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เพราะว่าถ้าเห็นเสร็จแล้วเนี่ยอวิชชามันหลอกไม่ได้ อวิชชาทำงานไม่ได้ เพราะนั้นจึงพูดได้ว่าผู้ที่รู้เห็นตามความจริงแล้วเนี่ย เขาไม่ต้องทำอะไรอีก เพราะอวิชชามันทำงานไม่ได้ ไม่ใช่ว่าต้องรู้ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากอยู่เราต้องรู้อยู่ตลอดจนกระทั่งตาย กิเลสมันจะเกิดไม่ได้ มันไม่ใช่ เพราะผลสุดท้ายแล้วกิเลสก็เป็นธรรม เขาเกิดเองดับเอง โดยไม่มีใครไปจัดการไปทำอะไร เพราะนั้นกิเลสก็คือธรรม ไม่ใช่กิเลสคือไม่ใช่ธรรม ผลสุดท้ายไม่มีอะไรเลยที่ไม่ใช่ธรรม จึงไม่มีการทำอะไรให้ยุ่งยากเรียกว่าเกิดเองดับเอง ในส่วนสังขารนะ ส่วนมิสังขารไม่เกิดไม่ดับ เขาก็เป็นเช่นนั้น ไม่มีใครเรียกว่ามีผลประโยชน์ร่วมกับสังขารแล้วก็ไม่ได้ยึดวิสังขารเพราะนั้นจึงไม่มีอะไรเหลือ เพราะว่าไม่มีใครที่จะได้ประโยชน์ที่จะเสียประโยชน์ ที่จะเอาประโยชน์ ที่จะเป็นอะไรมันจึงกล่าวได้ว่ามันทุกอย่างที่เป็นไปอยู่เนี่ยก็วิมุตติอยู่แล้ว ในส่วนของวิสังขารก็วิมุตติในส่วนของสังขารก็เป็นวิมุตติเพราะนั้นวิมุตติโดยเนื้อแท้ก็คือวิมุตติไม่ใช่ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่วิมุตติขันธ์ห้าก็เป็นวิมุตติวิสังขารก็เป็นวิมุตติหัวใจไม่มีอะไรที่ไม่ใช่วิมุตติก็คือมันไม่มีความหมายอันใดพ้นจากสมมุติเสียสิ้นเขาเรียกว่าวิมุตติแม้แต่ขันธ์ห้าก็เป็นสิ่งสมมุติแต่ไม่ยึดในสมมุติก็เป็นวิมุตติในส่วนของวิสังขารซึ่งไม่ได้เป็นอะไรเขาก็เป็นวิมุตติโดยตรงแท้อยู่แล้วเพราะนั้นการเห็นทุกอย่างเป็นวิมุตติโดยไม่มีการยึดติดอะไรนั่นแหละเรียกว่าถึงที่สุดไม่มีแยกไม่มีแปลกไม่มีต่างไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีอะไรเป็นตัวตนแล้วก็มีของตนมันก็เลยไม่มีอะไรเหลือท่านใดมีข้อสงสัยว่าที่ฟังมาไม่เห็นก็พูดอย่างนี้เลยเกิดมึนๆก็ว่าไปได้เลยนะแม่ชีสะอิงมีข้อคัดค้านไหม
มีมีแต่พูดถึงความนิ่งแต่แล้ว วันนั้นอาตมาก็เอวัง สมควรแก่กาลเวลาหนอ สาธุไม่มีคำถามเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ เป็นเช่นนั้น หนอ นะคะ สาธุหนอ ค่ะ สาธุค่ะ งั้นกลับพร้อมกันนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิกับญาติธรรม